ในสันดานแต่ก็ชาวบ้านมันน่ากินแดนเซอร์ก็เป็นตะยานเลยมันส่งความสุขให้กับแฟนๆต่อจากเพจมิตรพอชรกับท่านเองคุณลูกโคตรอันตรายในมีเดมันที่คนงามแทนเขาก็แมวก็สติเรื่องมันเหี่ยวใส่ไปย้อมันเมื่อวานนี้เจ้าเป็นหลักคนต่อไปสิคิดมาเล่นๆสิถ้าบอกว่าฟังจังสิความรักนี่ได้คุณลุกขึ้นลิขิตหลักลักลับแหลว่าแต่คุณลูมันคือวัตถุบางอย่างคุณลูมันคือวัตถุบางอย่างลูกได้คำใดให้ยังเดินหน้ามันแค่จะบอกว่ามันเกินคุณลูมันเหี่ยวใส่ไปย้อมันเมื่อวานนี้เจ้านั่นล่ะคนต่อไปสิคิดว่าอะไรกันสิบอกว่าต้องจังสิบอกลานี่ได้ลึกหลังคนละเพลงว่าแต่มีผู้คุณลูมันคือวัตถุบางอย่างคุณลูมันคือวัตถุบางอย่างรูปได้ทำได้แต่อยากที่เดินมันแค่แต่บอกว่ามันเสียคุณลูมันคือวัตถุบางอย่างคุณลูมันคือวัตถุบางอย่างลูกได้ทำได้แต่อยากที่เดินหน้ามันแค่แต่บอกว่ามันเสียคุณลูมันคือวัตถุบางอย่างคุณลูมันคือวัตถุบางอย่างลูกได้ทำได้แต่อยากที่เดินหน้ามันแค่แต่บอกว่ามันเสียคุณลูมอบความสุขให้กับแฟนๆต่อกับน้องขนมปังกุลสตรีกับงานเพลงตะลึง
ความสนุกสนานกันต่อกับน้องชาชาชรัญญากับงานเพลงกระทิงครับ บ้านพี่ส่วนเขาก็มีพี่เอาแปะกระเป๋าไว้ ได้ครับได้ ว้าว ครับ อยู่ดีๆมาทำให้หลงรักสัญญาน้องผู้ชายมาคอยเทคแคร์เรามาเอาใจทำให้มันไว้ใจทำแล้วต้องเลิกเธอไม่ชอบผู้หญิงตายวายบ้าจริงเป็นกระทิงไปได้ยังไงมันยับยั้งหมดเลยหัวใจก็ชอบผู้ชายบ้าจริงโอ้ยไม่จริงจะมีแฟนกับเขาสักคนนะต้องเนิบเลยแค่ปาตายที่แท้ก็แอบแมนคนเดียวผู้ชายก็เต๋วแต่เขาให้เที่ยวนะเธอสุดท้ายต้องเขาเป็นผู้ชายไม่ดีตายวายบ้าจริงเป็นกระทิงไปได้ยังไงมันยับเยินหมดเลยหัวใจถ้าชอบผู้ชายบ้าจริงโอ้ยไม่จริงหัวใจแต่ปี๊ดไม่ไหวเสียใหญ่ใจถึงแล้วก็มาทุกโอ้ผมแท้ก็ไม่สนใจมีเธอคนเดียวที่ต้องการคนเดียวที่พาใจหวั่นไหวยอมรับว่าฉันยังชอบเธอเลยเปิดใจแต่แล้วก็มาแทบมาบ้าจริงไม่จะรักผู้หญิงในร่างชายบ้าจริบ้าจริงรอจังบ้าจังรอจังบ้าจริงรอจังบ้าจังรอทีโอ้ยไม่จริงจะมีแฟนกับเขาสักคนนะต้องเลิฟละแทบปาตายที่แท้ก็แอบแมนว่าเจอผู้ชายก็แต๋วแต่เขาให้เที่ยว